คนน่ะรู้สึกอึดอัดกับการที่ทำอะไรเองไม่ได้เราเคยทำเวิร์กช็อป how to make your own furniture อะไรเงี้ยคนรู้สึกสนุกมากกับการแบบเฮ้ยหยิบเศษไม้นี่มาต่ออันนี้เฮ้ยเขาทำอันนี้ได้โดยที่ความรู้แค่นิดเดียวเองพอคนถามเนาะว่าเราทำอะไรเราก็จะตอบว่าคือเราก็ไม่อยากพูดว่าเราเป็นดีไซเนอร์เพราะว่ามันก็ดูงงเนาะเราก็บอกเราทำเฟอร์นิเจอร์ทำตู้โต๊ะเตียงหรออะไรเงี้ยคำว่าเฟอร์นิเจอร์มันก็มีแค่นั้นสำหรับเราจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากเรียกตัวเองว่าเฟอร์นิเจอร์ดีไซเนอร์ด้วยซ้ำหนึ่งเลยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยหรือเรียนมาคือจริงๆแล้วมันไม่มีใครต้องเรียนอะไรก็ได้เราก็เชื่ออย่างนั้นพอเราไปติดกับคำว่าเฟอร์นิเจอร์คือการซื้อเฟอร์นิเจอร์กันเพราะว่าห้องไม่มีเก้าอี้มันฟังดูแบบลิมิเต็ดรู้สึกแบบไม่มีฟรีดอมอะถ้าเราallowให้คนคิดได้ว่าเฟอร์นิเจอร์มันไม่ใช่ของตายอะมันอยู่กับเราเฮ้ยมันต่อได้ซื้อของเพิ่มเฮ้ยหรือว่าเฮ้ยมันลดได้เดี๋ยวขายชิ้นนี้ดีกว่าหรือทำอะไรมาตั้งหรือเราอยากให้เรารู้สึกว่ามันมีฟรีดอมในการใช้ชีวิตอยากให้คนทำไปเลยพ่นไปเลยคำว่า made by เลิศเนี่ยมันมาจาก1คำว่าเลิศเนี่ยมาจากชื่อของเจมส์เนาะชื่อเลิศพงษ์แล้วจริงๆเราเรียนมาด้วยกันเรียนที่คอมดีครับเรียนกันมาก็เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีละแล้วเราก็เริ่มอยากทำอะไรด้วยกันแหละเพราะว่าเราสนิทกันค่อนข้างมากอยู่ด้วยกันบ่อยมากเรียกว่าใช้ชีวิตด้วยกันเลยละกันเราเลยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน challenge หรือว่าได้เรียนจากเฟอร์นิเจอร์โดยตรงมันก็เลยออกมาเป็นแบรนด์นี้หรือสตูดิโอที่ชื่อ Made by เลิศหัวใจของเราคือ 1. ต้องถอดประกอบได้ 2. ต้องเปลี่ยนใจได้ต้องง่าย easy material น้อยมีแค่2 material เท่านั้นอะไรเงี้ยเนี่ยมีคีย์เวิร์ดเต็มไปหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนหัวใจหรือเสาหลักของเลิศว่าแบบ1มันต้องทำนี้ได้2มันต้องอะไรบ้างที่จะ qualify สิ่งนี้ว่า nomadic จริงๆหรือว่าเป็น modular จริงๆอาจจะไม่ใช่แบบโต๊ะที่เนียบที่สุดเก้าอี้ที่แบบนั่งสบายที่สุดหรือชั้นที่แบบสวยที่สุดแต่ว่าพอเรามองมันแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเราคิดออกว่าจะใช้ชีวิตยังไงมันก็เลยมาถึงจุดที่งั้นเราจะทำชั้นยังไงให้คนประกอบได้และเข้าใจว่าสิ่งนี้ย้ายได้นะสิ่งนี้เปลี่ยนใจได้โดยที่เราไม่ต้องอธิบายอะไรเงี้ยครับมันก็เลยมาถึงซิสเต็มของเราที่ชื่อ Plank System เนาะที่ทะเลาะกันมา2 ปีแค่นี้จริงๆขนาดจะสั่งเขาทำนะยังทะเลาะกันอยู่เลยอันเนี้ยมันถูกคิดมาแล้วว่าความสูงเท่านี้ของชั้นอันเนี้ยจะใส่ไวนิลได้จะใส่ของทุกอย่างที่คนส่วนมากใส่พอเราลดลงมาครึ่งนึงมันจะถูกใส่เทปคาสเซ็ตหรือหนังสือการ์ตูนหรือพวกแอมพลิฟายเออร์ได้ลดลงมาอีกจะถูกใส่อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยคือมันถูกคิดมาแบบทุกอย่างจากไลฟ์สไตล์ทุกคนเนาะที่เราบอยดาวหรือ potential ของ client เราไงเราก็จะคิดมาให้ product เรามั่นใจมากว่าเวลตอนแม้กระทั่งตอน process ในการทำเหลือไม้เยอะไหมแล้วก็เหลือไม้ให้น้อยที่สุดอัดให้เยอะที่สุดแล้วก็จะบอกลูกค้าตลอดว่าถ้าลูกค้าซื้อไซส์เนี้ยซื้อไซส์นี้ดีกว่าไม้นี้มัน efficient กว่ามันคุ้มต่อราคาที่เขาจ่ายมากกว่าเหมือนเราเองก็ยัง value เรื่องราคาด้วยว่าต้องจับต้องได้จริงๆแล้วทุกๆคนตรงเนี้ยเรา trust ว่าสิ่งนี้จะนำพาให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราฝันที่เราชอบความโนแมดมากๆเนี่ยที่เราอยากจะไปอยากจะฟรีดอมอยากจะเอสเคปเนี่ยมันไหลเข้ามาในงานหมดเลยแมททีเรียลทุกอย่างมีอยู่ทุกที่อยู่แค่ว่าเราจะทำที่ไหนแค่นั้นเองเพราะไอเดียมันก็อยู่ในคอของทั้ง3คนอยู่แล้วเราก็เลยแบบไม่กลัวที่จะย้ายเลยครับไม่กลัวที่จะขยายหดมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก้าวได้ไกลกว่านี้อีกนะมันไปได้ไกลกว่ากรุงเทพเชียงใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้เราเลยกล้าใช่เพราะเราไม่รู้นี่คือคอนเซ็ปต์ของเลิศเลยเพราะเราไม่รู้เราเลยกล้าอะไรเงี้ยก็ลองทำดูก็เลยลองทำดูแต่งานหลักๆของเจมส์ก็คือจะที่บ้านก็จะเป็นงานค่อนข้างแบบฟิสิกอลนิดนึง hands on นิดนึงก็คือเชื่อมเหล็กตัดเหล็กเราต้องเข้าใจใน product ที่บ้านเราจะขายเหมือนเจมก็เป็นเหมือนกึ่งเซลล์กึ่งช่าง all rounder สุดๆดีใจที่เราก็ได้ leave part นั้นเนาะเจมไม่ได้คิดว่าเจมจะได้ออกมาทำสิ่งนี้นะไม่ได้คิดเลยเมื่อก่อนตอนทำงานก็คือตื่นก็คือ8 โมงต้อง at the site นั่งทำเลิกงานก็คือเลิก5 โมงครึ่งจันทร์ถึงเสาร์ก็คือเป็นงานช่างแหละที่ว่ามันงานแบบเลเบอร์
พอเจมส์ได้กลับมาทำเลิศเจมส์ก็ตอนเรียนน่าจะตั้งใจเรียนกว่านี้เนาะน่าจะแบบตั้งใจกว่านี้เพราะทุกครั้งเวลาเรียนหรืออะไรเจมส์ก็จะทำให้ดีสุดตราบเท่าที่เจมส์จะทำได้แต่เจมส์ไม่เคยแบบว่าพุชตัวเองไปอีกก้าวหนึ่งเพื่อทำงานที่ดีขึ้นเพราะเจมส์รู้สึกว่าก็เดี๋ยวก็กลับไปทำที่บ้านแหละมันจะเป็นคำพูดนี้อยู่ในหัวตลอดเดี๋ยวก็กลับไปทำที่บ้านแหละสบายแหละจริงๆที่บ้านเขาซัพพอร์ตตลอดแหละแต่เหมือนเจมส์รู้สึกว่ามันต้องออกมายืนด้วยตัวเองก็เลยเป็นเหตุผลที่ได้มาอยู่ที่เชียงใหม่โดยที่คิดน้อยมากแต่ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเจมส์รู้สึกเจมส์ได้เรียนรู้อะไรเยอะได้อยู่กับตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองเจมส์ว่ามันทำให้เกือบ2 ปีเนี่ยที่มาอยู่เองเจมส์รู้สึกว่าก็ grow ในหลายๆด้านเนาะมากกว่าอยู่ที่บ้านมาเป็นเวลานานก่อนหน้านี้ที่ทำออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกว่าเราเป็นพาร์ทหนึ่งของแบรนด์เขาถูกไหมเราได้แค่ไปเหมือนออกแบบแบรนด์ให้หรือถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ไปช่วยเขาคิดเหมือนที่บอกว่าเราให้ค่ากับความคิดและคอนเซ็ปต์ทั้งหมดโดยรวมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบถ้าทำงานแล้วมันเหมือนได้ถูกคิดมาทั้งหมดอะเหมือนแบรนด์เราถูกคิดมาแล้วอะว่าแบบมันจะส่งต่ออะไรได้หรือมันจะพูดอะไรได้มันมีคุณค่ากับเรานะทำให้อยากตื่นขึ้นมาทำทุกวันมันมี drive อะเลิศคือ living things จริงๆอะที่อยากจะพูดเรื่องพวกเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราให้ความสนใจเรื่องการ sustainability ใช่ไหมแบบ eco living จริงๆการใช้ชีวิตโลกแบบอนาคตถ้าสมมติเป็นเจมอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นแบบ hand based เนาะแบบจะแบบ craft อะไรเงี้ยแต่เคจะเป็นฝั่งคิดก่อนคอนเซปต์มาก่อนทุกอย่างจะต้องฟังแล้วแบบหูน่าทำจังเลยอะไรเงี้ยจะคิดทุกอย่างให้เสร็จเลยแล้วก็ทำนิดเดียวจะต้องทำให้น้อยที่สุดและ effective ที่สุดแบบจะไม่เหนื่อยจะไม่ใช้แรงเยอะจะไม่ใช้เงินเยอะจะเป็นแบบขอไอเดียหลักในการใช้ชีวิต living คือถ้าสำหรับเกดจริงๆมันคือการ create เราชอบทำเราชอบคิดเราอยากทำเพื่อให้เราเซนด้วยทำเพื่อให้เราสนุกจริงๆแล้วใจหลักๆเลยคือเราชอบส่งต่อบางอย่างให้คนอื่นมากกว่าเราอยากทำเลิศส่งต่อไอเดียหรือความคิดบางอย่างเราอยากเปิดเพลงอยากส่งต่อความสนุกหรือ energy บางอย่างอยาก create เพื่อส่งอะไรบางอย่างให้คนรู้สึกว่าอยากอยู่ต่ออีกนิดนึงโลกสวยขึ้นอีกนิดนึงน่าอยู่ขึ้นอีกหน่อยนึงบางทีเราฟังเพลงบางเพลงแล้วแบบโหอยากฟังอีกอะพรุ่งนี้อยากไปฟังอีกอยากเอาไปเปิดกับที่นี่เห็นของชิ้นนี้อยากซื้อหรืออยากเห็นอีกอะอยากอยู่ต่ออีกเพราะงาน creative ทุกๆอย่างในทุกๆแขนงทุกๆมีเดียมันส่งต่ออะไรบางอย่าง energy บางอย่างแล้วมันเป็น legacy นะหมายถึงเราอาจจะจากไปแล้วแต่ของชิ้นนี้ยังอยู่ยัง move คนอยู่มันคือการ create การ move การส่งต่ออะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วโปรเจกต์แรกๆของเลิศก็คือทำบูธดีเจของตัวเองเนาะเพราะเราแบบทำไม่เป็นก็ต้องแบบเฮ้ยเจมทำให้หน่อยทำแบบนี้นะเรามีแล้วมันก็เลยแบบเป็นหนึ่งใน core idea หลักของเลิศเหมือนกันก็คือการ integrate medium อื่นๆเข้าไปเพราะเราเชื่อว่ามันคือเรื่องเดียวกันNomadic Cinema มันเริ่มขึ้นจากการตั้งคำถามของเค้กขึ้นมาว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำมีเดียมอีก1มีเดียมที่มันใหญ่ขึ้นคือเราใช้หัวใจเดิมเนาะในความแบบถอดประกอบได้อะไรเงี้ยแต่ขออะไรใหญ่ขึ้นเป็น living space ขึ้นมาเราก็คิดว่าแบบ space อะไรอะที่มัน resonate กับเราคนเข้าใจหรือเสพ space นี้และมันถูก engrain เข้าไปใน community อยู่แล้วอะไรเงี้ยที่ไม่ได้แบบสร้าง exhibition หรือสร้างแบบinstallation ขึ้นมาเนาะเพราะเรารู้สึกว่ามันเข้าใจยากระดับหนึ่งแล้วความ nomadic เนี่ยเราอยาก explore กับ medium หรือ space ที่มันถูกใช้งานบ่อยหรือเป็น public ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยบอยดาวว่าเราอยากลองทำโรงหนังที่สามารถถอดประกอบได้เหมือนชั้นเราหรือเหมือนโต๊ะเรามันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ
ดูทังก้าซินีมาซึ่งคำว่าดูทังก้าเนี่ยลักษณะมันก็คือคำว่าทุดงค์การทุดงค์ก็คือการที่เดินไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆอยากจะกางตรงนี้ก็กางเพื่อให้คนมารวมตัวกันและเสวนาหรือพูดคุยกันเกี่ยวกับความคิดหรือเกี่ยวกับความรู้หรือความรู้สึกหรืออะไรก็ตามเป็นพื้นที่หนึ่งที่เกิดขึ้นและหายไปและเป็นพิธีกรรมหนึ่งหรือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะเกี่ยวกับการเดินทางอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากทำอ่ะอยากทำมากเลยโดยไม่คิดถึงเลยว่าทำได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะมันก็คือจุดเริ่มต้นของดูทังก้าซินีมาครับ แรกเราก็แบบทุดงไปไกลเลย จากเชียงใหม่ก็ไปถึงสงขลา ค่ะ จริงๆแล้วเกรซรู้สึกว่ามันยากมากนะที่จะทำให้โรงหนังเพราะมันใหญ่ แต่ตอนแรกเราเริ่มเกลเราเล็ก เกลเราเล็ก แล้วมันก็ พอเห็นโครงสร้างเท่านั้นแหละ มัน โอ้ ใหญ่ โหเห็นครั้งแรกตอนโครงสร้างเสร็จแล้วเงยขึ้นไปแล้วแบบจากโต๊ะตัวเดียวนะที่เริ่มกัน3 คนอ่ะกลายเป็นโรงหนังใหญ่ขนาดนี้แล้วแบบโหทำอะไรเนี่ยแบบแต่มันคือมันอยู่ใน DNA เราแล้วอะว่าแบบทำได้ยังไงก็ทำได้เราเชื่อนะว่าบางทีคนอยากดูหนังบางเรื่องแต่มันอาจจะไม่ได้อยากไปที่ห้างแต่งตัวไปแบบนี้เดินไปที่นี่เดินออกมาจากโรงแล้ว experience ของหนังเรื่องนั้นหรือ experience ของครอบครัวเขาหรือคนที่ไปด้วยมันจะเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยอะแต่ถ้าเราทำได้เราไปตั้งในที่ที่เขาอยู่ เป็นชุมชน เป็นชุมชนอยากให้เด็กหรือคนที่สนใจฟิล์มได้ดูหนังเรื่องนี้ที่อาจจะไม่ได้สกรีนบ่อยในเสียงที่ดีจริงๆเราอยากสกรีนให้ชัดจริงๆให้มันไม่เสียคุณภาพเนาะของหนังที่เขาตั้งใจทำมาเกิดเราแบบสามารถพาตัวโรงหนังของเราเดินทางไปได้ในหลาย ๆ ที่มากเท่าไหร่คนในชุมชนหรือเด็กๆหรืออะไรในที่นั้นแบบได้เข้ามาดูมันก็คงเป็นโกของเราเนาะที่แบบก็ถ้าเราทำอะไรที่มันพับเก็บได้ก็พับมันทุกอย่างเลยแล้วกันทั้งโรงอ่ะพับเลย